การมีจุดมุ่งหมายในชีวิตครับจะทำให้รู้ว่าเราควรจะทำงานอะไรแต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราไม่มีจุดมุ่งหมายเราจะกลายเป็นว่ามีคนมาเลือกงานให้เราหากเงินไม่ใช่ความมั่นคงเงินไม่ใช่อำนาจเงินไม่ใช่การยอมรับทางสังคมเงินไม่ใช่ความชั่วร้ายแล้วเงินคืออะไรพลังชีวิตของคุณคือเงินเงินของคุณคือพลังชีวิตทุกๆครั้งที่คุณใช้จ่ายเงินหรือซื้ออะไรก็ตามคุณไม่ได้เอาเงินออกไปอย่างเดียวครับคุณเอาพลังชีวิตของคุณไปแลกของชิ้นนั้นมาด้วยถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับไม่มีหนี้แต่เงินเก็บเท่ากับศูนย์และเคยไหมครับหาเงินได้มากเท่าไหร่แต่ก็รู้สึกว่าเงินเก็บไม่มีเลยบางทีอาจจะไม่ใช่เพราะเราหาเงินได้ไม่พอหรือเราฟุ่มเฟือยมากเกินไปบางทีครับอาจจะเป็นเพราะเรายังไม่มีระบบเรื่องเงินก็เท่านั้นเองและเราจะมาสร้างสิ่งนี้กันครับ Financial Discipline Planner ครับนี่คือเครื่องมือที่จะช่วยทุกท่านได้วางระบบการเงินในชีวิตของตัวเองด้วยฟังก์ชันเหล่านี้ครับคุณจะรู้ว่าแต่ละเดือนเงินหายไปกับอะไรคุณจะวางเป้าหมายการเก็บเงินแบบไม่ฝืนคุณจะสร้างวินัยเล็กๆครับที่จะเปลี่ยนอนาคตของคุณไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเงินครับแต่หมายถึงชีวิตของคุณต่อจากนี้ทั้งชีวิตครับและ FD Planner จะมาแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยเฉพาะครับถ้าคุณอยากเก็บเงินให้ได้จริงๆไม่ใช่แค่ตั้งใจตอนต้นเดือนเริ่มจากการมีเครื่องมือดีๆที่จะช่วยคุณวางแผนการเงินครับสามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ครับที่ Line @The Library สั่งซื้อ FD Planner วันนี้ครับราคาเพียง790 บาทเท่านั้นมาพัฒนาตัวเองและสร้างวินัยทางการเงินไปด้วยกันนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระและการมีระบบการเงินที่ดีก็จะสร้างอิสระทางความมั่งคั่งให้คุณด้วยครับคุณผู้ฟังครับนี่จะเป็นบทเรียนการเงินที่ดีที่สุดในชีวิตของท่านครับและในเอพิโซดนี้เราจะไม่ได้พูดถึงความร่ำรวยเราจะไม่ได้พูดถึงความมั่งคั่งเราจะพูดถึงอนาคตของคุณต่อจากนี้ครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับผมมีคำถามสั้นๆมาให้คุณผู้ฟังเงินหรือชีวิตคุณเลือกอะไรนี่คือคำถามแรกที่ถูกเขียนลงไปในหนังสือ Your Money or Your Life นะครับไม่น่าเชื่อว่าผมเองก็มีโอกาสได้เจอหนังสือเล่มนี้โดยบังเอิญแล้วกันครับและก็เป็นหนังสือที่เปลี่ยนมุมมองความคิดทางการเงินของผมไปหมดเลยและหนังสือเล่มนี้จะทำให้ท่านมองเห็นมุมมองใหม่ในชีวิตของตัวเองด้วยผมจะขอแบ่งออกมาแบบนี้ครับในเอพิโซดแรกคุณผู้ฟังจะได้เรียนรู้ถึงปรัชญาและก็เดี๋ยวจะมีการให้คิดคำนวณเล็กน้อยนะครับซึ่งทั้ง2เอพิโซดนี้คุณผู้ฟังผมขอให้ทุกท่านเตรียมสมุดกับเครื่องคิดเลขไว้นะครับเพราะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของท่านต่อจากนี้จริงๆสารภาพเลยครับว่าตอนแรกผมจะทำหนังสือเล่มนี้เป็น2เวอร์ชันคือเวอร์ชันฟรีกับเวอร์ชันพรีเมียมคอนเทนต์เพราะบทเรียนนี้ผมใช้เวลาทำเนื้อหา4ชั่วโมงครับแต่เพื่ออนาคตของท่านผมทำให้ฟรีครับผมทำออกมาเป็น2เอพิโซดเลยเพื่อที่จะเป็นของขวัญในชีวิตของท่านครับถามคำถามนี้อีกรอบนะครับเงินและชีวิตคุณเลือกอะไรเงินหรือชีวิตเลือกเอาครับคุณเลือกอะไรครับและผมเชื่อว่าเมื่อฟังจบคำตอบบางอย่างของท่านจะเปลี่ยนไปจากเดิมผมจะมีเช็คลิสต์คำถามที่คุณผู้ฟังต้องคุยกับตัวเองนะครับว่าสถานะทางการเงินกับความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรผมจะเริ่มที่ชุดคำถามนี้ขอให้ทุกท่านซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับลองถามตัวคุณเองครับว่า1คุณมีเงินพอใช้หรือไม่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานประจำหรือเป็นเจ้าของธุรกิจแต่ละคนจะมีปัญหาทางการเงินที่ไม่เหมือนกันครับแต่มีแน่ๆคำถามที่2คุณใช้เวลากับเพื่อนและครอบครัวได้มากอย่างที่ควรแล้วหรือยังคำถามที่3คุณรู้สึกมีชีวิตชีวาไหมเมื่อกลับถึงบ้านหลังเลิกงานตอบแค่ใช่กับไม่พอครับคำถามที่4คุณมีเวลาเพื่อร่วมทำกิจกรรมที่คุณเชื่อว่ามีคุณค่าหรือไม่ข้อที่5ถ้าตอนนี้ครับคุณถูกปลดออกจากงานคุณจะมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดี
หรือเป็นอุปสรรคครับข้อที่6คุณพอใจกับสิ่งที่คุณได้สร้างให้โลกใบนี้แล้วหรือยังข้อที่7คุณไม่ได้มีปัญหาทางการเงินใช่หรือไม่ครับข้อที่8งานที่คุณทำอยู่สะท้อนถึงสิ่งที่คุณให้คุณค่าหรือไม่ค่านิยมของคุณนั่นเองคำถามที่9คุณมีเงินเก็บพอจะใช้จ่ายเพื่อยังชีพตามปกติไปได้อีก6 เดือนหรือไม่คำถามที่10ชีวิตของคุณบริบูรณ์พร้อมแล้วจริงๆหรือไม่ครับและข้อสุดท้ายครับเรื่องทั้งหลายในชีวิตของคุณการงานรายจ่ายความสัมพันธ์กับคนรอบข้างและสิ่งที่คุณให้คุณค่ารวมกันได้อย่างลงตัวแล้วหรือยังหากมีสักข้อเดียวที่คุณตอบว่าไม่นี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมคุณจะต้องฟังคลิปนี้ให้จบทั้ง2 เอพิโซดเลยอาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่ผมขออย่างเดียวตั้งใจเรียนครับเพราะผมก็จะเรียนรู้ไปกับคุณด้วยก่อนอื่นเลยคุณผู้ฟังครับสำหรับคุณนะครับเงินคืออะไรครับสำหรับคุณเลยครับเงินคืออะไรครับตอบผมมาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะเล่าอภิจิตจากทุกท่านเองและอิสรภาพทางการเงินในความหมายหรือมุมมองของคุณมันมีความหมายว่าอะไรครับคำว่าความสำเร็จหรืออิสรภาพทางการเงินของคุณจะตอบแค่ว่าความมั่นคงจริงๆหรอครับสำหรับบางคนนะครับหรือคุณจะมองว่าอิสรภาพทางการเงินคือความร่ำรวยแค่นั้นจริงๆหรอครับและคุณจะได้คำตอบใหม่คุณจะมีโจทย์การบ้านที่ต้องทำอยู่2โจทย์นะครับดังนั้นย้ำอีกรอบนะครับเตรียมสมุดกับปากกาแล้วก็เครื่องคิดเลขเอาไว้เรามาเริ่มที่เฟสแรกกันหากคุณอยากจะเป็นคนที่มีอิสรภาพทางการเงินไม่ว่าจะมีนิยามเป็นอะไรคุณจะต้องหาจุดนี้ให้เจอ Find your enough ครับหาจุดที่คุณรู้สึกพอให้เจอทุกท่านเชื่อไหมครับว่าความทุกข์ความไม่พึงพอใจหายนะหลายๆอย่างในชีวิตเกิดจากการที่คนคนหนึ่งหาสิ่งนี้ไม่เจอจุดแห่งความพอผมอยากให้ทุกท่านดูภาพนี้ครับเราจะเห็นว่าแกนบนคือการเติมเต็มความสุขในขณะที่แกนล่างคือการใช้จ่ายเมื่อเราใช้จ่ายเงินในช่วงแรกเริ่มความสุขของเราจะเพิ่มขึ้นมากเลยฮะทุกท่านดูตามกราฟแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งครับแล้วถ้าเรายัง spend money หรือใช้จ่ายเพิ่มไปอีกความสุขนอกจากมันจะไม่เพิ่มขึ้นมันจะลดน้อยลงเป็น paradox ครับกฎย้อนแย้งดังที่ทุกท่านเห็นภาพครับแรกเริ่มเราจะรู้สึกมีชีวิตรอดรู้สึกสะดวกสบายรู้สึกได้รับการเติมเต็มจุดนี้แหละครับที่เรียกว่าจุดพอแต่ถ้าเรายังไม่หยุดเรายังไม่พอหลังจากนั้นเราจะเจอความเจ็บปวดเราจะเจอความซับซ้อนเราจะเจอความทุกข์ยากและเราก็ตายคำถามก็คือคุณผู้ฟังรู้หรือยังครับว่าจุดที่เรียกว่าพอของคุณคืออะไรถามคำถามง่ายๆเลยครับใน1 เดือนคุณคิดว่าคุณจะใช้จ่ายเท่าไหร่ถึงจะรู้สึกว่ามันพอและคุณอยากจะมีรายได้เท่าไหร่ถึงจะรู้สึกว่ามันพอตรงนี้สำคัญมากนะครับหากคุณไม่รู้ว่าใน1 เดือนคุณจะต้องใช้จ่ายเท่าไหร่มันมีโอกาสสูงมากที่คุณจะใช้จ่ายเลยเถิดจุดพอของคุณและในขณะเดียวกันหากเราไม่รู้ว่าเราควรจะได้รับเงินจริงๆเท่าไหร่หรืออยากได้เงินเท่าไหร่นั่นแหละครับเราจะได้อยากได้เยอะไว้ก่อนแล้วไอ้ความรู้สึกที่ว่าอยากได้เยอะไว้ก่อนเนี่ยแหละครับมันทำให้เราเลยจุดคำว่าพอเราอาจจะไปทำอะไรที่เขาเรียกว่าสุดโต่งทำลายมิติอื่นๆโดยไม่รู้ตัวเพียงเพื่อที่ว่าอยากจะได้เงินเพิ่มและถ้าเราวิเคราะห์ไปให้ลึกที่สุดเลยครับมันก็เกิดจากการที่คนหาจุดพอของตัวเองไม่เจอเห็นไหมครับแผนภาพเดียวอธิบายได้เป็นล้านความหมายเลยอิสรภาพทางการเงินก็คือจุดที่คุณพอเนี่ยแหละครับและคุณควรที่จะสามารถวัดค่ามันได้เป็นตัวเลขซึ่งคุณจะหาเจอแน่ๆถ้าทำตามบทเรียนทั้งหมดนี้นะครับดังนั้น
point ที่เราจะศึกษากันเลยก็คือหาจุดพอของคุณให้เจอแล้วเติมเต็มจุดนั้นแต่เมื่อคุณเจอจุดที่เรียกว่าพอแล้วสิ่งที่คุณจะต้องทำต่อจากนั้นมันมีความหมายมากกว่านั้นครับมันจะไม่ใช่การใช้จ่ายมากขึ้นมันจะไม่ใช่การเติมเต็มเพียงแค่ความสุขของคุณมากขึ้นแต่มันจะมีคำตอบบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้นเอาล่ะครับเรามาดูแนวความคิดทางการเงินที่ผู้เขียนได้เขียนลงไปนะครับคุณโรบินและก็คุณโดมินเกสอย่างแรกเลยก็คือหากคุณมีของเยอะมีทรัพย์สินเยอะเกินจุดที่เรียกว่าพอมันมีบางอย่างที่คุณจะต้องแลกมาครับสิ่งนั้นคืออะไรรู้ไหมครับความสบายใจครับความสุขของคุณนั่นเองผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับสมมุติผมรู้จุดพอของตัวเองตัวผมเนี่ยจริงๆเดือนหนึ่งใช้จ่ายสำหรับตัวผมเองไม่เกิน 20,000แต่เผอิญผมทำหลายอย่างมากเลยแล้วมันเลยจุดพอผมรู้สึกไม่พอใจกับตัวตนของผมหากผมเพิ่มไลฟ์สไตล์ของตัวเองเกินจุดที่รู้สึกสบายใจหลังจากนั้นผมจะต้องทำอะไรมากขึ้นครับทำงานหนักมากขึ้นแน่นอนอยากได้เงินก็ต้องทำงานอย่างที่สองคือผมทำงานหนักมากขึ้นผมมีเงินมากขึ้นก็จริงแต่ผมก็เอาไปใช้จ่ายเยอะขึ้นด้วยพอผมเอาไปใช้จ่ายเยอะขึ้นเริ่มรู้สึกอยากได้อีกเคยเป็นไหมครับเวลาไปช้อปปิ้งสมมุติแล้วกันคุณผู้ฟังไปซื้อรถตอนแรกตั้งงบไว้เท่านี้แต่พอเริ่มที่จะซื้อคุณเริ่มอยากได้ออปชั่นคุณเริ่มอยากได้ลายคุณเริ่มอยากได้ตัวท็อปคุณเริ่มอยากได้ล้อแม็กสวยๆคุณเริ่มรู้สึกไม่ค่อยโล่งใจแล้วเพราะคุณจะต้องใช้จ่ายเพิ่มแต่คุณก็รู้สึกว่าของมันต้องมีนั่นแหละครับคือการกระทำแบบเดียวกันเลยที่เราทรยศจุดพอของตัวเองสิ่งที่ต้องแลกมาคือความสบายใจเห็นภาพนะครับปรัชญาต่อไปครับหากอิสรภาพทางการเงินของคุณเกี่ยวข้องกับการได้ทำในสิ่งที่ทำได้ทำงานที่คุณรักโดยไม่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องซึ่งนั้นเป็นแนวความคิดที่ดีนะครับแต่จุดมุ่งหมายของการทำงานของคุณคืออะไรเหตุผลที่ผมถามคำถามนี้ครับผมเชื่อว่าทุกคนอยากที่จะทำงานที่ตัวเองรักโดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องการเงินแต่ปัญหาก็คือหลายคนครับไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมีจุดมุ่งหมายในชีวิตอย่างไรการมีจุดมุ่งหมายในชีวิตครับจะทำให้รู้ว่าเราควรจะทำงานอะไรแต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราไม่มีจุดมุ่งหมายเราจะกลายเป็นว่ามีคนมาเลือกงานให้เราและส่วนใหญ่เราก็ไม่ชอบจริงไม่จริงครับดังนั้นอิสรภาพในชีวิตของคุณมันคืออิสรภาพในการเลือกในสิ่งที่ทำและได้ทำในสิ่งที่เลือกแต่ก่อนอื่นคุณจะต้องเลือกก่อนว่าคุณอยากเลือกอะไรซึ่งคุณจะได้หาเป้าหมายครับจบเฟสที่1ครับคุณผู้ฟังเข้าใจคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้แล้วการหาจุดพอมันสำคัญขนาดไหนเรามาเริ่มเฟสที่2 What is money ยังจำคำถามชุดแรกๆที่ผมถามทุกท่านไปได้ไหมครับเงินคืออะไรครับช่วยตอบผมหน่อยตอบผมมาได้เลยครับเงินคือชีวิตเงินคือความมั่งคั่งเงินคือสื่อกลางเงินคือนู่นนี่นั่นแต่ทุกท่านเชื่อไหมครับคุณจะไม่ค่อยได้ยินนิยามคำว่าเงินแบบนี้มาก่อนและผมจะให้คำตอบนั้นกับท่านนะครับเพื่อที่คุณจะได้เห็นภาพผมจะค่อยๆไล่เรียงชุดความเชื่อที่คลาสสิกแล้วกันครับที่ว่าเงินคืออะไรอย่างแรกเลยครับว่าด้วยเงินคือความมั่นคงมีเงินเยอะๆสิจะได้มีชีวิตที่มั่นคงมันก็ดูสมเหตุสมผลแต่ครับหากเรามาลองวิเคราะห์ตามตรรกะสมมุติคุณผู้ฟังมีเงินล้านแต่ต้องระแวงจากการถูกปล้นจากคนข้างถนนอยู่ตลอดเวลาจะมีใครบางคนเอามีดมาแทงคุณมีคนรอทรยศคุณแบบนั้นมันก็เรียกว่าชีวิตคุณตกอยู่ในความเสี่ยงถ้าเงินคือความมั่นคงจริงๆมันควรจะให้ความปลอดภัยกับคุณไม่ใช่หรอครับนั่นแสดงว่าถ้าเงินคือความมั่นคงนั่นคือภาพมายาคติเงินไม่ใช่ความมั่นคงอย่างที่สอง
เอาแบบนี้แล้วกันเงินคืออำนาจก็มีเงินสามารถจับจ่ายใช้สอยสามารถซื้อแรงงานซื้อเวลาคนอื่นได้นี่มันก็คืออำนาจไม่ใช่หรอหนังสือเล่มนี้บอกครับแล้วคนที่สามารถมีอำนาจได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินล่ะมหาตมะคานธีหรือศาสดาที่สามารถเปลี่ยนแปลงชุดความคิดของมนุษยชาติได้บางคนสามารถเอาชนะจักรวรรดิโดยไม่ต้องใช้วิธีการที่รุนแรงดังนั้นอำนาจก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงินสิตรงนี้น่าคิดครับงั้นเอาแบบนี้แล้วกันเงินคือการยอมรับทางสังคมถ้าเรามีเงินเยอะสังคมก็จะยอมรับเนี่ยเราเห็น CEO คนนั้นเราเห็นผู้บริหารเราเห็นเศรษฐีคนนี้พอเขาร่ำรวยเขาได้รับการยอมรับมันก็เป็นชุดความคิดที่ดีครับและคุณเคยเห็นคนใช้เงินปกปิดความอับอายหรือปกป้องความกลัวของตัวเองไหมครับจ่ายเงินใต้โต๊ะเพื่อที่จะปกปิดบางอย่างจ่ายเงินเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะปกป้องจุดอ่อนจุดด้อยของตัวเองถ้าหากแบบนั้นแล้วเงินก็ไม่ได้การยอมรับสักเท่าไหร่เอาแบบนี้แล้วกันครับและบางชุดความเชื่อบอกว่าเงินคือความชั่วร้ายอันนี้ก็น่าคิดครับแต่คำตอบจริงๆก็คือเงินเป็นกลางทางศีลธรรมแต่การยึดติดกับสิ่งที่เงินสามารถซื้อได้ต่างหากคือสิ่งที่น่ากลัวเงินไม่ได้สกปรกคนต่างหากที่เล่นสกปรกใส่กันด้วยการเอาเงินเป็นสื่อกลางหากเงินไม่ใช่ความมั่นคงเงินไม่ใช่อำนาจเงินไม่ใช่การยอมรับทางสังคมเงินไม่ใช่ความชั่วร้ายแล้วเงินคืออะไรคุณผู้ฟังช่วยตอบผมหน่อยครับหากเราอยากได้เงินเราต้องทำอะไรครับทำงานจริงไหมครับถึงแม้คุณจะเป็นเทรดเดอร์นั่นก็คืองานของคุณอยู่ดีแล้วงานอะไรที่คุณเอาไปแลกครับเพื่อที่จะทำงานเวลาแรงของคุณความคิดของคุณเวลาแรงและความคิดของคุณมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตคุณถูกต้องไหมครับและเวลาที่คุณเอาไปแลกทำงานเพื่อได้เงินมาสมการที่ตอบโจทย์มากที่สุดคือสิ่งนี้ครับเงินคือสิ่งที่เราแลกพลังชีวิตไปเพื่อให้ได้มาตรงนี้คีย์แพงมากนะครับจดได้จดเลยครับอีกรอบนะครับเงินคือสิ่งที่เราแลกพลังชีวิตไปเพื่อให้ได้มาดังนั้นนี่คือสมการที่สำคัญที่สุดของหนังสือเล่มนี้ครับเงินเท่ากับพลังชีวิตและพลังชีวิตนี้คุณผู้ฟังจะได้รู้ค่าของตัวเองด้วยเดี๋ยวผมพาหาครับไม่ต้องห่วงย้ำอีกรอบนะครับพลังชีวิตของคุณคือเงินเงินของคุณคือพลังชีวิตทุกๆครั้งที่คุณใช้จ่ายเงินหรือซื้ออะไรก็ตามคุณไม่ได้เอาเงินออกไปอย่างเดียวครับคุณเอาพลังชีวิตของคุณไปแลกของชิ้นนั้นมาด้วยโอเคนะครับและทุกๆครั้งที่คุณได้เงินมาคุณก็กำลังได้พลังชีวิตที่คุณจ่ายไปกลับคืนมาด้วยนั่นเองเหมือนภาพยนตร์เรื่องอะไรครับ Time ใช่ไหมครับคอนเซปต์เดียวกันและเพื่อที่คุณจะได้เห็นพลังชีวิตของตัวเองคุณจะเห็นเป็นตัวเลขจริงๆนะครับและขอให้ทำตามเฟสที่3ครับ Find your life energy value ครับเอาล่ะครับต่อไปนี้จะเป็นหลักการปฏิบัติแต่ก่อนอื่นเลยผมอยากให้คุณผู้ฟังมองว่าพลังชีวิตของคุณมีมูลค่าเป็นหลักชั่วโมงครับผมอยากให้ทุกท่านดูภาพนี้ครับเป็นอายุและอายุค่าเฉลี่ยที่เหลือสมมุติตอนนี้คุณผู้ฟังอายุ20ปีอายุเฉลี่ยที่เหลือของคุณก็คือคุณมีเวลาใช้ชีวิตอีก 58.8 ปีคุณจะมีเวลาอีก 515,441 ชั่วโมงที่เหลืออยู่ซึ่งข้อมูลนี้มาจากศูนย์ข้อมูลสถิติด้านสุขภาพของสหรัฐนะครับหากตอนนี้คุณอายุ40ปีคุณยังมีเวลาชีวิตอยู่อีก 39.9 ปีนั่นหมายความว่าหากเอามาตีออกเป็นชั่วโมงคุณมีเวลาชั่วโมงเหลืออยู่แค่ 349,763 ชั่วโมงครับและถ้าหากตอนนี้คุณอายุ60คุณเข้าสู่ช่วงเกษียณแล้วค
คุณยังมีเวลาชีวิตเหลืออยู่อีกเพียงแค่ 22.5 ปีตีเป็นชั่วโมงคือ 197,235 ทุกท่านสามารถดูภาพนี้ได้ครับจะเห็นว่าตัวผม25นะครับผมมีเวลาเหลืออีกเพียงแค่54ปีเองนะครับหากผมจะต้องมีอายุตามค่าเฉลี่ยชั่วโมงที่ผมเหลืออยู่ประมาณ 470,000 เองไม่เยอะนะครับแล้วคุณผู้ฟังครับหากดูตามค่าเฉลี่ยของทางชาว Learner The Library เลยกันครับจะอยู่ในช่วง 25-30 เรามีชีวิตอยู่เพียงแค่54หรือ49ปีต่อจากนี้เองคำถามคือหากคุณเห็นแล้วว่าชั่วโมงและปีชีวิตที่คุณเหลือมีเท่านี้คุณอยากใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดจริงไม่จริงครับตรงนี้แหละครับเป็นเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมพลังชีวิตของคุณถึงถูกตีออกมาเป็นชั่วโมงแล้วคุณคิดว่า1 ชั่วโมงของคุณมีมูลค่าเท่าไหร่คุณเคยรู้หรือเปล่าครับไม่รู้ไม่ผิดครับเพราะผมเชื่อว่าไม่เคยมีใครพาเรามาหาเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านหาแต่ผมจะมีหลักอยู่2 ส่วนแรกครับคุณหาเงินมาได้เท่าไหร่แล้วทั้งชีวิตคำถามมันดูยากมากเลยใช่ไหมครับตอนผมเจอคำถามนี้ผมก็งงแต่เพื่อที่จะให้คุณสามารถทำได้ด้วยวิธีการที่เรียบง่ายที่สุดผมขอประยุกต์ใช้และคุณสามารถทำได้เลยขอให้คุณผู้ฟังครับเอาเงินเดือนล่าสุดเดือนนี้แหละครับคูณกับปีที่คุณเริ่มทำงานตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันขอให้คุณผู้ฟังเก็บเงินเดือนล่าสุดไว้นะครับแล้วก็ผมลองให้คุณทุกท่านลองคิดดูครับว่าคุณทำงานมากี่ปีแล้วหากคำตอบของคุณคือ10 ปีเอา10ไปคูณ12ครับเพื่อที่จะหาเป็นเดือนสมมุติครับผมมีรายได้ปัจจุบันอยู่ที่ 20,000 ผมทำงานมาแล้ว10 ปี10 ปีเท่ากับ120 เดือนผมทำงานมาแล้ว120 เดือนก็เอา120คูณ 20,000 นั่นแหละครับมันก็จะเท่ากับว่านี่คือประมาณนะครับปริมาณเงินทั้งหมดที่ผมเคยหามาได้แล้วทั้งชีวิตมันจะเป็นการถัวเฉลี่ยครับถัวเฉลี่ยทั้งโบนัสถัวเฉลี่ยทั้งเบี้ยเลี้ยงดังนั้นไม่ต้องบวกรายได้อื่นเพิ่มเลยเอาแค่เงินที่คุณได้ต่อเดือนเนี่ยแหละครับไปคูณกับจำนวนเดือนที่คุณเริ่มทำงานมาแล้วเยอะใช่ไหมครับคุณจะตกใจมากเลยคืออันนี้เป็นอีกเวิร์กช็อปหนึ่งที่ผมเอาไปเทรนนิ่งกับผู้ร่วมงาน The Library นะครับพอคุณได้ตัวเลขมาทั้งหมดคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าโอ้โหคุณคนเดียวนี่สามารถหาเงินได้ขนาดนี้เลยเหรอทีนี้คำถามต่อไปที่มันอาจจะดูแล้วเจ็บปวดครับแล้วตอนนี้เงินที่คุณหามาได้ทั้งหมดเหล่านี้มันไปไหนหมดครับคุณมีทรัพย์สินอะไรบ้างที่ครอบครองอยู่คำถามแรกนะครับหากคุณรู้แล้วว่าผมเพิ่งมารู้ตัวว่าผมเนี่ยหาเงินได้เป็น10-20 ล้านเลยแต่ผมก็งงว่าทำไมตอนนี้ผมในบัญชีธนาคารของผมเงินก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นผมก็ควรมาดูแล้วครับผมมีทรัพย์สินอะไรที่เอาเงินไปลงไว้หรือเปล่าหากดูรอบๆตัวมีรถมีบ้านโอเคผมก็อาจจะพอเข้าใจได้ว่าเงินอาจจะไปอยู่กับทรัพย์สินส่วนนี้บางส่วนแต่ถ้าผมดูปุ๊บผมไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยผมมีแต่หนี้แล้วก็มีของที่ไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มอะไรให้ผมควรจะต้องมาตระหนักแล้วครับว่ามุมมองทางการเงินและนิสัยการใช้จ่ายของผมมันมีบางอย่างที่ต้องถูกแก้ไขครับแล้วคุณผู้ฟังล่ะครับมีทรัพย์สินอะไรบ้างที่ครอบครองอยู่และถ้าคุณมีทรัพย์สินน้อยลองคุยกับตัวเองดูก่อนครับเงินพวกนั้นมันหายไปไหนหมดขอให้ซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับและผมขอให้คุณลองดูหนี้สินของตัวเองด้วยคุณอาจจะเป็นคนที่หาเงินเยอะได้มากๆเลยทั้งชีวิตจากการคิดคำนวณตามสมการบางทีหากทรัพย์สินของคุณมีน้อยมันอาจจะไปจมอยู่กับหนี้ก็ได้ครับและผมขออย่างหนึ่งครับ
พอบางท่านรู้ความจริงของตัวเองคุณอาจจะรู้สึกผิดกฎข้อเดียวสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับไม่ตำหนิไม่ติเตียนตัวเองไม่เป็นไรครับคุณไม่ได้แย่คุณไม่ได้เลวร้ายคุณแค่ยังไม่รู้ตัวมาก่อนไม่ต้องตำหนิไม่ต้องติเตียนตัวเองครับเดี๋ยวผมจะพาให้คุณหลุดออกจากบ่วงนั้นเองโอเคนะครับและสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่เรามีทรัพย์สินเยอะเราหาเงินได้เยอะด้วยยินดีด้วยครับคุณมีอิสรภาพระดับหนึ่งแล้วแต่ผมเชื่อว่าคุณจะเป็นคนส่วนน้อยเพราะคนส่วนใหญ่ยังไม่ได้หลุดออกจากบ่วงนั้นเอาล่ะครับนี่คือหลักปฏิบัติส่วนแรกขอให้ตั้งใจทำแล้วก็โฟกัสตรงนี้นะครับทีนี้ส่วนที่สำคัญพอๆกันผมจะให้คุณผู้ฟังหาค่าพลังชีวิตของตัวเองส่วนที่2ครับคุณผู้ฟังคิดว่าชีวิตของคุณคิดเป็นเงินเท่าไหร่ต่อชั่วโมงด้วยความที่เราเป็นช่องของประเทศไทยนะครับเราจะใช้สกุลเงินเป็นบาทก่อนอื่นเลยครับผมขอให้คุณผู้ฟังหารายได้ทั้งหมดต่อเดือนให้เจอครับเงินเดือนของคุณโบนัสหากคุณได้โบนัสเป็นรายปีขอให้เอาโบนัสทั้งปีนี่แหละครับมาหารด้วย12แล้วก็บวกเข้าไปกับเงินเดือนปกติหรือถ้าคุณเป็นเซลล์คุณก็จะมีค่าคอมมิชชั่นก็เอามาแบ่งแยกย่อยออกมาให้เป็นรายเดือนครับหรือถ้าคุณเป็นคนที่ลงทุนแล้วได้ปันผลปีละครั้ง2ครั้งก็เอาจำนวนตัวเลขจากเงินปันผลนั่นแหละครับหารด้วย12หรือถ้าคุณเป็นคนที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์คุณอาจจะได้ค่าเช่าเป็นรายเดือนคุณก็ไม่ต้องบวกอะไรเพิ่มครับนั่นแหละครับคือรายได้ทั้งหมดต่อเดือนของคุณอย่าลืมหักกับต้นทุนค่าจ่ายหนี้ธนาคารนะครับถ้าคุณกู้มาหารายได้ทั้งหมดต่อเดือนให้เจอครับเพื่อที่จะได้ง่ายที่สุดผมขอเอาเกณฑ์รายได้เฉลี่ยของคนไทยครับผมได้รายได้ผมมาแล้วคือ 20,000 บาทต่อเดือนผมเริ่มต้นทำงานผมยังไม่เคยได้โบนัสเลยบริษัทไม่ได้จ่ายผมก็เลยเอา 20,000 มาตั้งง่ายดีครับข้อที่2หาชั่วโมงการทำงานทั้งหมดของคุณซึ่งเริ่มต้นแบบนี้แล้วกันครับคุณผู้ฟังทำงาน1วันกี่ชั่วโมงครับตั้งแต่เข้างานไปจนถึงเลิกงานเอาเท่านี้ก่อนเวลากินข้าวก็รวมด้วยนะครับสมมุติผมทำงาน9 to 5ผมก็อาจจะเริ่มต้นที่ผมทำงานวันละ8ชั่วโมงแล้วกัน20วันต่อเดือนเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมต้องเป็น20กับส่วนที่3คือคุณจะต้องหารายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าต้นทุนการรักษางานผมขอให้ทุกท่านพูดตามผมครับต้นทุนการรักษางานเพราะคำนี้จะเป็นคำที่สำคัญมากเอาล่ะครับต่อไปนี้คือตัวอย่างผมมีรายได้สุทธิ 20,000 บาทรายได้ตัวนี้ตั้งเป็นตัวแปรสมการ x ครับต่อไปครับผมจะต้องหาชั่วโมงการทำงานเวลาทำงานจริงๆของผมเนี่ยคือ8ชั่วโมงต่อวัน20วันต่อเดือนผมหักลบกับวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วครับเพราะในแต่ละปีเราไม่ได้หยุดกันแค่เสาร์อาทิตย์เรามีวันหยุดพิเศษถูกต้องไหมครับผมก็เลยคิดเป็นจริงๆผมอาจจะทำ22ต่อเดือนแต่พอหักลบกับวันหยุดพิเศษผมคิดเป็น20วันต่อเดือน8ชั่วโมงต่อวันก็เท่ากับว่าเวลาทำงานจริงทั้งหมดของผมคือ160ชั่วโมงต่อเดือนแต่เวลาผมไปทำงานผมต้องเดินทางผมต้องรถติดบางทีผมจะต้องเอางานมาทำที่บ้านเพราะมันไม่เสร็จในเวลาบางทีผมต้องแต่งหน้าทำผมเพื่อที่จะไปทำงานแต่งตัวด้วยอย่าลืมคิดเวลาตรงนี้ครับดังนั้นเรามาเริ่มที่เวลาเดินทางครับเป็นเวลาที่คุณมักจะเสียไปเยอะที่สุดผมใช้เวลาเดินทางไปกลับในที่ทำงานครับวันละ1ชั่วโมงก็คือไป30นาทีกลับ30นาที20วันต่อเดือนก็เท่ากับว่าผมใช้เวลาเดินทาง20ชั่วโมงต่อเดือนเอาเวลาเดินทางไปทำงานอย่างเดียวนะครับกับต่อไปเราจะเรียกว่าเวลาแต่งองค์ทรงเครื่องหรือเวลาเตรียมตัวครับก่อนที่ผมจะต้องไปทำงานผมต้องแต่งหน้าแต่งตัวบางวันผมต้องเตรียมข้อมูลประชุมนอกเวลางานผม
คิดไปคิดมาผมเสียเวลากับสิ่งเหล่านี้เป็น30นาทีต่อวันเลยดังนั้นผมใช้เวลากับการเตรียมตัวถึง10ชั่วโมงต่อเดือนดังนั้นเวลาที่ผมใช้ไปกับการทำงานทั้งหมดเลยคือ190ชั่วโมงต่อเดือนพอคุณได้ตรงนี้มาแล้วครับผมขอให้ตั้งเป็นตัวแปรสมการตัว Z นะครับผมขอให้คุณผู้ฟัง stop แล้วก็หาของคุณให้เจอได้เลยครับเวลาทำงานจริงเวลาเดินทางไปกลับและเวลาเตรียมตัวเพื่อที่คุณจะได้ไม่เสียเวลานะครับและผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละท่านจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ในการคิดตรงนี้สต็อปไว้ก่อนนะครับแล้วทำตามเพราะเดี๋ยวผมจะไปข้อต่อไปเลยเอาล่ะครับผมจะมาคำนวณมูลค่าพลังชีวิตของตัวเองผมเงินเดือน 20,000 ผมใช้เวลาไปกับการทำงาน190ชั่วโมงต่อเดือนผมก็เอา 20,000 หาร190เท่ากับ105.26 บาทต่อชั่วโมงคำตอบคือนี่ค่าตัวชั่วโมงของผมมีมูลค่า105 บาทต่อชั่วโมงผมอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ครับหรือคุณผู้ฟังอาจจะคิดตามตัวเลขนี้ก็ได้แต่โลกไม่ได้สวยงามขนาดนั้นครับคุณอาจจะคิดว่าตัวเองมีมูลค่าพลังชีวิตจากสมการเอารายได้หารด้วยชั่วโมงการทำงานแต่คุณยังไม่ได้หักตัวเลขบางส่วนออกไปครับคุณยังไม่ได้หักต้นทุนการทำงานไปครับผมขอให้คุณเก็บตัวเลขมูลค่าพลังชีวิตแบบขั้นต้นไว้นะครับยังไม่เสร็จนะครับคุณจะต้องมาทำความรู้จักต้นทุนการรักษางานซึ่งเป็นข้อที่3ต้นทุนการรักษางานคือรายจ่ายที่คุณต้องจ่ายเพื่อที่จะรักษางานนี้ยกตัวอย่างครับสมมุติผมทำงานนี้แล้วผมจะต้องย้ายที่อยู่มาเช่าใกล้ๆบริษัทนั่นหมายความว่าค่าเช่าบ้านนี้มันคือค่าใช้จ่ายในการรักษางานครับเพราะถ้าผมไม่เช่าบ้านใกล้ๆบริษัทผมก็จะมาทำงานไม่ได้และถ้าผมไม่มาทำงานผมก็จะโดนอะไรครับโดนไล่ออกนั่นหมายความว่าค่าเช่าบ้านคือต้นทุนการทำงานหรือบางกรณีครับผมต้องซื้อรถเพื่อที่จะไปทำงานเพราะระบบขนส่งไม่มีเลยรถคันนี้จะกลายเป็นต้นทุนการทำงานของผมทันทีค่าน้ำมันก็ด้วยนะครับหรือชุดสูทถ้าผมไม่ทำงานนี้ผมไม่ต้องซื้อชุดสูทแต่เพราะผมทำงานนี้ผมเลยต้องซื้อชุดสูทนั้นจะกลายเป็นต้นทุนการทำงานของผมทันทีค่าแต่งหน้าค่าอาหารยกตัวอย่างครับปกติผมเป็นคนทำอาหารอยู่บ้านแต่เมื่อผมต้องไปทำงานเข้าออฟฟิศผมคงทำอาหารไปกินมันก็ไม่ค่อยสะดวกจะกลับมากินที่บ้านมันก็ไม่สะดวกสิ่งที่ผมทำคืออะไรครับก็กินแถวๆออฟฟิศเพราะถ้าไม่กินแถวนั้นผมก็เข้าไปทำงานต่อลำบากบางทีผมต้องซื้อกาแฟสังสรรค์นั่นก็คือต้นทุนการรักษางานต้นทุนเหล่านี้แหละครับคุณจะต้องเอามาหักลบกับเงินเดือนของคุณดูตามนี้ครับผมจะให้เป็นหมวดหมู่หลักๆแล้วกันคือมันเป็นการประมาณค่านะครับหมวดหมู่แรกที่คลาสสิกที่สุดค่าอาหารที่คุณต้องจ่ายเพื่อที่จะทำงานนี้ต่อเดือนคิดเป็นเท่าไหร่ครับรวมทั้งมื้อเที่ยงและมื้อที่ไปกินข้าวกับลูกค้าการสังสรรค์ด้วยนะครับถ้ามีผมคิดเป็น 3,000 บาทต่อเดือนบางท่านอาจจะเยอะกว่านั้นนะครับทั้งค่าอาหารและค่ากาแฟเลยหมวดหมู่ที่2ค่าเดินทางไปทำงานกรณีที่ผมจะต้องจ่ายค่าแท็กซี่ค่ารถสาธารณะค่า Grab ค่าโบทหรือค่าน้ำมันรถผมเองเนี่ยแหละครับผมคิดเป็น 1,000 บาทสำหรับต้นทุนการรักษางานในการเดินทางหมวดหมู่ที่3ครับเสื้อผ้าการดูแลตัวเองต่างๆเพื่อที่คุณจะทำงานถ้าผมไม่ทำงานนี้ผมไม่ต้องแต่งหน้างั้นพวกเครื่องสำอางอะไรเหล่านี้คือต้นทุนการทำงานค่าชุดสูทยังจำได้ไหมครับโหงานนี้
ถ้าผมไม่มีสูตรผมทำงานไม่ได้ผมต้องซื้อเอาละครับส่วนใหญ่คุณจะจ่ายเป็นรอบเดียวใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นชุดสูตรถ้าคุณทำแพงหน่อย 20,000จ่ายเดือนละครั้งจบเอามาหาร12ครับก็เอาต้นทุนเหล่านี้แหละครับหาร12หากคุณคิดเป็นรายเดือนไม่ได้ผมซื้อเครื่องสำอางอุปกรณ์แต่งหน้าเกี่ยวกับการทำงานโดยเฉพาะเท่านั้นเท่านี้รวมแล้วเป็นเดือนละ 1,000 บาทเสื้อเชิ้ตรองเท้ากางเกงรวมให้หมดเลยนะครับต่อไปครับค่าอุปกรณ์การทำงานผมขอคิดก่อนiPad ตัวนี้แล้วกันครับเนี่ยถ้าผมไม่ต้องทำงานนี้ผมไม่ต้องซื้อ iPad แต่พอผมทำงานนี้ถ้าใช้คอมมันก็ลำบากถ้าใช้สมุดฟังก์ชันมันก็ไม่ถึงผมเลยต้องซื้อ iPad อันนี้ประมาณผมจำไม่ได้เท่าไหร่เป็น 20,000 แล้วกันครับผมก็เอามาหาร12แต่เพื่อที่จะให้คิดตัวเลขง่ายๆนะครับผมเป็นคนธรรมดาครับผมไม่ได้ใช้จ่ายอุปกรณ์อะไรเยอะแต่คิดเป็นต่อเดือนก็คือเดือนละ 1,000 บาทเพราะบางทีได้สวัสดิการมาครับบริษัทซื้ออุปกรณ์อะไรให้อันนี้ก็โชคดีไปครับแต่เชื่อเถอะครับบางอย่างคุณก็ต้องซื้อเองจริงๆทีนี้ค่าเช่ารถเพื่อไปทำงานใส่ไว้หากคุณซื้อรถเพื่อทำงานโดยเฉพาะนะครับแต่ถ้าต่อให้คุณไม่ทำงานคุณก็ซื้อรถคันนี้อยู่ดีไม่ต้องเอามาคิดก็ได้ครับเอาล่ะครับทีนี้ผมคิดต้นทุนการรักษางานทั้งหมดตกมาเป็น 7,000 บาทครับนี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือค่าอาหารบวกค่าเดินทางบวกค่าเสื้อผ้าบวกอุปกรณ์เป็น 7,000 นี่คือรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการทำงานโดยเฉพาะนั่นหมายความว่าเงินเดือนจริงๆของผมมันถูกหักลบออกจากต้นทุนการรักษางานเงินเดือนผม 20,000 ใช่ไหมครับลบออกไป 7,000 เหลือ 13,000 นี่คือเงินคงเหลือของผมจริงๆที่ผมจะใช้ได้ครับย้ำอีกครั้งนะครับเราหักออกแค่ต้นทุนการรักษางานส่วนต้นทุนการใช้ชีวิตไม่ต้องหักครับหากคุณไม่ทำงานนี้คุณก็จะเช่าบ้านหลังนี้อยู่ดีเช่าคอนโดนี้อยู่ดีไม่ต้องเอามาคิดครับแต่ถ้าคุณเช่าคอนโดนี้เพื่อทำงานเอามาคิดด้วยครับทีนี้เรามาเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์แบบพื้นฐานครับสมการ x คือรายได้ทั้งเดือนคือ 20,000 สำหรับผมสมการ y ครับคือต้นทุนการรักษางานก็คือ 7,000 ส่วนตัวแปร z คือชั่วโมงที่เกี่ยวกับการทำงานตลอดทั้งเดือนคือ190ที่ผมคิดไปในตอนแรกคุณจะต้องเอามาทำเป็นสมการนี้ครับ x ลบ y วงเล็บเปิดปิดและหารด้วย c หรือ z มันจะได้แบบนี้ครับวงเล็บครับวงเล็บเปิด 20,000 ลบ 7,000 วงเล็บปิดหารด้วย190เท่ากับว่ามูลค่าพลังชีวิตจริงๆของผมจากตอนแรกคือ105 บาทตอนนี้มันเหลือ68 บาทต่อชั่วโมงมูลค่าพลังชีวิตผมลดไปเกือบจะถึงครึ่งหนึ่งเลยนี่แหละครับคือความจริงของชีวิตบางทีนะครับบางคนที่ได้เงินเดือน 15,000 แต่ต้นทุนการรักษางานแทบไม่มีเลยแถมชั่วโมงที่เกี่ยวกับการทำงานตลอดเดือนก็น้อยกว่าผมพลังชีวิตมูลค่าพลังชีวิตของคนเงินเดือน 15,000 คนนั้นอาจจะเยอะกว่าผมก็ได้นะครับดังนั้นความมั่งคั่งจริงๆคือมูลค่าพลังชีวิตของคุณต่างหากไม่ใช่เงินเดือนที่คุณมีหากคุณเงินเดือนหลักแสนแต่ต้นทุนการรักษางานของคุณ70,000คุณทำงานเนี่ยวันเดือนสัปดาห์หนึ่งวันหนึ่งแล้วกันครับวันหนึ่งคุณทำงาน12บางวันคุณทำงาน15มูลค่าพลังชีวิตของคุณอาจจะน้อยกว่าคนเงินเดือน 20,000 ก็ได้นะครับและคุณผู้ฟังครับผมอยากให้ทุกท่านแชร์มูลค่าพลังชีวิตของคุณลงในคอมเมนต์ให้หน่อยเพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นความจริงกันครับถ้าคุณใจหน่อยคุณจะบอกเงินเดือนตัวเองเลยก็ได้ครับหรือคุณอาจจะบอกเวลาชั่วโมงทำงานจริงๆของคุณก็ยังได้ครับเพื่ออิสรภาพของพวกเราเอาล่ะครับพ
พอผมรู้มูลค่าพลังชีวิตของผมทุกๆการใช้จ่าย68 บาทมันก็เท่ากับว่าผมกำลังแลกเวลาชีวิตของตัวเอง1 ชั่วโมงไปเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาสมมุติผมจะซื้อรองเท้าราคา 5,000 บาทมันก็เท่ากับว่าผมกำลังแลกชีวิตตัวเองไป73 ชั่วโมงเพื่อรองเท้าคู่นี้คุณคิดว่ามันคุ้มไหมครับกับ73 ชั่วโมงชีวิตของผมซึ่งมีชั่วโมงเหลืออยู่ 470,000 การทำแบบนี้ครับคุณจะเห็นคุณค่าของไม่ใช่เงินแล้วครับคุณจะเห็นคุณค่าของพลังชีวิตของคุณอย่าลืมนะครับเงินที่คุณจ่ายออกไปไม่ใช่แค่เงินครับมันคือพลังและเวลาชีวิตของคุณจำตัวเลขมูลค่าพลังเอาไว้ให้ดีนะครับเพราะคุณจะต้องใช้ไปกับการใช้จ่ายต่อจากนี้รวมไปถึงคิดคำนวณเอพิโซดที่2ด้วยเอาล่ะครับโจทย์สุดท้ายนี่คือโจทย์สุดท้ายคือสิ่งที่คุณต้องทำต่อให้คุณไม่ชอบผมก็จะให้คุณทำอยู่ดีเพื่อที่คุณจะได้เห็นการหมุนเวียนพลังชีวิตของคุณผมขอให้คุณเตรียมแอปพลิเคชันอะไรก็ได้ที่จะทำให้คุณสามารถบันทึกรายรับและรายจ่ายได้ครับอันนี้ผมขอไม่แนะนำให้คุณใช้สมุดแล้วกันครับเพราะมันจะยุ่งยากขอให้คุณใช้แอปครับอันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับแอปที่ผมใช้อยู่คือแอปมีตังค์ครับซึ่งเขากำหนดหมวดหมู่และกำหนดเลยว่ากราฟรายจ่ายตัวไหนพุ่งเยอะสุดซึ่งนี่คือน่าจะง่ายที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้มาดูได้ใน App Store นะครับแอปมีตังค์ผมขอย้ำนะครับคุณจะต้องบันทึกทั้งรายรับที่คุณได้รับเข้ามาและรายจ่ายที่คุณจ่ายออกไปและกำหนดหมวดหมู่ให้ชัดเจนเหตุผลหลักๆเป็นแบบนี้ครับเหตุผลที่คุณต้องบันทึกรายรับเพราะอย่างแรกคุณจะได้รู้ว่าคุณมีเงินเข้ามาเท่าไหร่และอย่างที่สองคุณจะขอบคุณตัวเองในตอนที่คุณต้องเสียภาษีครับหากคุณบันทึกรายรับไว้ตลอดปีคุณจะง่ายมากครับในการยื่นภาษีว่าคุณมีรายรับประเภทไหนถ้าเงินเดือนก็ง่ายหน่อยถ้าเป็นฟรีแลนซ์คุณก็อาจจะมีรายรับที่ต้องมาคิดเยอะนิดนึงซึ่งถ้าคุณไม่บันทึกไว้คุณจะเจอหนังชีวิตอีกม้วนหนึ่งเลยครับบันทึกรายรับด้วยครับต่อไปครับรายจ่ายอันนี้คลาสสิกครับผมเชื่อว่าหลายท่านทำอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะรวยหรือจนไม่ว่าคุณจะมีเงินเป็นล้านเงินเดือนเป็นล้านหรือเงินเดือนหลักหมื่นผมก็จะให้คุณทำเพราะย้ำอีกรอบเราไม่ได้พูดถึงเรื่องของเงินและความร่ำรวยครับเรากำลังพูดถึงชีวิตของคุณต่อจากนี้และวิธีการใช้พลังให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดจดบันทึกครับและไม่ต้องห่วงครับผมก็จะทำไปด้วยกับทุกท่านจดทั้งบันทึกรายรับรายจ่ายอย่าผัดผ่อนเรื่องนี้ครับทำทุกวันจบเฟสที่3ครับคุณได้รู้รายได้ทั้งหมดที่คุณหามาได้คุณได้รู้พลังชีวิตจริงๆของคุณว่ามันมีมูลค่าเท่าไหร่ต่อชั่วโมงและคุณก็รู้ด้วยว่าคุณจะต้องมีกลยุทธ์อะไรในการดูพฤติกรรมการใช้จ่ายของตัวเองทีนี้เรามาที่เฟสที่4จะเป็นอย่างไรครับหากคุณมีอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่สามารถแสดงการหมุนเวียนพลังชีวิตของคุณได้อย่างชัดเจนและบอกได้ด้วยว่าคุณเข้าใกล้การเป็น financial independencer หรือคนที่มีอิสรภาพทางการเงินมากน้อยขนาดไหนหากคุณมีเครื่องมือที่คอยบอกคุณว่าคุณต้องการไหมครับซึ่งผมทำให้พวกคุณนะครับเอาล่ะครับก่อนที่เราจะเริ่มกันกลยุทธ์3ข้อเพื่อที่คุณจะบริหารเงินได้ดีมีแค่3ข้อครับกลยุทธ์ที่1คือเพิ่มรายได้อยากมีรายได้คุณต้องทำอะไรครับทำงานถูกต้องไหมครับอยากมีรายได้สูงก็จะต้องทำให้ศักยภาพของเราเป็นที่ต้องการมากขึ้นมีผลงานที่มีประสิทธิผลมากขึ้นแล้วรายได้มันจะสูงเองกลยุทธ์ที่2ลดรายจ่ายเร็วสุดง่ายสุดเห็นผลมากที่สุดแต่ก็ต้องยอมรับว่าการลดรายจ่ายมันก็มีจุดตันถึงจุดหนึ่งว่าคุณลดไปกว่านี้ไม่ได้แล้วคุณก็ต้องไปโฟกัสที่การเพิ่มรายได้กลยุทธ์ที่3เพิ่มผลตอบแทนจากการลงทุนครับคุณมีกลยุทธ์แค่3ส่วนซึ่งแทบไม่ต้องคิดเรื่องอื่นเลยครับถ้าทำ3อย่างนี้ได้ดีอนาคตคุณมีอิสรภาพทางการเงินแล้วคุณจะมีมูลค่าพลังชีวิตที่สูงขึ้นแน่ๆครับและเพื่อที่จะให้คุณเห็นภาพนี้
เราจะพูดถึง FDI Planner ครับในช่วงปีที่แล้วทาง The Library Learn ได้ทำ Life Mastery Planner ปีนี้เราทำ Financial Discipline Planner มาให้ทุกท่านครับแต่ผมจะเอาตัวชูโรงมาให้ทุกท่านอันนี้เป็นส่วนที่ทางหนังสือ Your Money or Your Life ได้สร้างขึ้นและพวกเราเอามาประยุกต์เพื่อให้ทุกท่านได้มีอุปกรณ์นี้จริงๆนะครับต่อไปนี่คือ FDI Board ครับนี่คือวิธีการพอดกราฟยังจำได้ไหมครับ3กลยุทธ์ในการบริหารเงินให้ดีรายได้รายจ่ายและผลตอบแทนจากการลงทุนคุณจะเห็นว่ากราฟที่เห็นอยู่ครับมันจะมีอยู่3เส้นในทุกๆเดือนครับคุณจะต้องพลอตกราฟในจุดที่เป็นภาพสะท้อนรายได้รายจ่ายและผลตอบแทนจากการลงทุนเส้นแรกครับอยู่แถวบนคือรายได้ที่คุณมีต่อเดือนสมมุติผมรายได้ 20,000 ในเดือนมกราคมผมก็จะพลอตกราฟไว้เลยว่านี่คือรายได้ของผมอยู่ในจุดนี้ 20,000 และผมรู้รายจ่ายเพราะผมทำบันทึกรายรับรายจ่ายผมก็เพิ่งมารู้ตัวเองว่าอ๋อรายจ่ายจริงๆของผมเนี่ยมัน 22,000 เลยนั่นหมายความว่าอะไรครับผมมีโอกาสน้อยมากที่จะมีอิสรภาพทางการเงินพอผมพลอตกราฟปุ๊บรายจ่ายของผมแซงรายได้หน้าที่ของผมที่ต้องทำต่อจากนั้นตามกลยุทธ์เลยครับเพิ่มรายได้อะถ้ารายจ่ายของผมมันแซงรายได้ผมขอเริ่มที่การลดรายจ่ายเลยแล้วกันผมก็อาจจะกินประหยัดขึ้นฟุ่มเฟือยน้อยลงรายจ่ายผมลดลงทันทีในเดือนที่2และผมก็เริ่มมองหาอาชีพเสริมมองหางานเสริมมองหาแนวทางสร้างรายได้เพิ่มรายได้ผมก็เพิ่มขึ้นในเดือนที่2ครับโอ้โหผมมีรายได้เพิ่มขึ้นผมมีรายจ่ายลดน้อยลงการเคลื่อนไหวของกราฟก็จะเริ่มเปลี่ยนทีนี้ครับสิ่งที่ผมต้องตั้งเป็นภารกิจทำยังไงก็ได้ให้รายได้พุ่งสูงขึ้นและรายจ่ายลดน้อยลงและทำให้ช่องว่างระหว่างรายได้และรายจ่ายมันเยอะมากขึ้นช่องว่างระหว่างนั้นคืออะไรรู้ไหมครับเงินออมนั่นเองยิ่งช่องว่างรายได้คุณอยู่สูงแล้วรายจ่ายคุณอยู่ต่ำเงินออมคุณก็จะยิ่งเยอะแต่ถ้ารายได้คุณอยู่ต่ำแล้วรายจ่ายคุณอยู่สูงเงินออมคุณก็จะยิ่งน้อยกราฟนี้จะเป็นตัวบอกตัวตนของคุณบอกความจริงให้แก่คุณว่าคุณกำลังใช้พลังชีวิตไปในทิศทางไหนเพราะถ้าคุณไม่มีตัวชี้วัดอะไรบอกคุณจะลืมครับนี่คือกราฟตัวแรกกับเส้นที่3หากคุณผู้ฟังดูดีๆครับเส้นที่3คืออะไรเส้นที่3ครับคือผลตอบแทนจากการลงทุนนั่นเอง3กลยุทธ์ยังจำได้ไหมครับเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายและก็เพิ่มผลตอบแทนจากการลงทุนพอคุณมีเงินออมเยอะขึ้นแล้วคุณรู้สึกว่าเงินออมที่คุณมีมันทำให้คุณอยู่ได้เกิน6เดือนแล้วการที่คุณจะเก็บเงินเยอะไปกว่านั้นโดยที่ไม่ได้เอาไปลงทุนอะไรเลยคุณก็จะโดนเงินเฟ้อนั่นเองหน้าที่ที่เราจะต้องทำต่อจากนั้นครับเอาเงินออมที่เหลือไปลงทุนคุณจะลงทุนอสังหาก็ได้คุณจะลงทุนหุ้นคุณจะลงทุนอะไรที่มันผันผวนหน่อยก็ได้ถ้าคุณรับได้นะครับซึ่งตรงนี้เราขอไม่แนะนำแล้วกันครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังสามารถหาได้ในโซเชียลมีเดียแต่ถึงอย่างไรก็ตามสมมุติผมตัดสินใจแล้วกันที่จะเอาเงินออมไปลงทุนในหุ้นปันผลปีละผมไปดูยิวไปดู PE ไปดู PBV ดูข้อมูลมาแล้วเขาบอกว่าเนี่ยมียิวอยู่ 7% ต่อปีสำหรับหุ้นตัวนี้สมมติว่าผมเอาเงินออม 1,000 บาท100แล้วกันครับง่ายดี100 บาทไปลงทุนกับหุ้นตัวนี้และหุ้นตัวนี้ปันผลให้ผม 7% ผมก็อาจพอที่จะคาดคะเนได้ว่าปีนี้ผมจะได้เงินมาอีก7 บาทเป็นเงินปันผลก็เท่ากับว่าผมมีผลตอบแทนจากการลงทุน7 บาทเจ้า7 บาทนี่แหละครับเอาไปพลอตในเส้นกราฟที่3มันอาจจะดูน้อยใช่ไหมครับแต่สมมุติถ้าเปลี่ยนเลขเงินออม100เป็น1 ล้านและเอาไปลงทุนในหุ้นปันผลได้ให้ 10% กราฟผลตอบแทนจากการลงทุนของผมมันก็จะเริ่มสูงขึ้นหรือถ้าผมตัดสินใจที่จะเอาเงินไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ปล่อยเช่ารายเดือนผมก็เอากำไร
หรือรายได้ที่หักออกจากค่าเช่าหรือค่าผ่อนนั่นแหละครับมาคิดเป็นผลตอบแทนรายเดือนสมการก็คือทำให้มันเป็นรายเดือนครับหน้าที่ที่ผมจะต้องทำต่อจากนั้นเพื่อที่จะมีอิสรภาพทางการเงินก็คือทำยังไงก็ได้ให้เส้นกราฟเส้นที่3มา cross over หรือแซงหน้าเส้นกราฟรายจ่ายและเมื่อใดก็ตามครับสมมุติผมใช้เวลาเดินทางกับการเป็นอิสรภาพทางการเงินเนี่ยทั้งหมด1 ปีผมลดรายจ่ายได้แล้วผมเพิ่มรายได้ผมมีเงินออมผมเอามาลงทุนแล้วผลตอบแทนจากการลงทุนนั้นก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมันเพิ่มแซงรายจ่ายผมเป็นอิสรภาพผมเป็นอิสระในเรื่องการเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่แหละครับคือความฝันของคุณผู้ฟังนี่แหละครับคือเหตุผลที่เราสร้าง FDI Planner ขึ้นมาในส่วนแรกคุณผู้ฟังจะได้จดบันทึกมูลค่าพลังชีวิตของคุณจะได้รู้รายได้คุณจะได้ดูรายจ่ายของตัวเองในหน้าแรกและในหน้าที่2คุณจะต้องเอาทุกอย่างมาพลอตลง FDI board และในส่วนต่อไปครับใน Planner ตัวนี้คุณจะได้เขียนเป้าหมายรายปีรายไตรมาสรายเดือนรายสัปดาห์และคุณก็จะได้เขียนว่าถ้าคุณมีเงินจำนวนนี้คุณจะเอาไปใช้กับอะไร FDI Planner ตัวนี้จะทำให้คุณเข้าถึงอิสรภาพทางการเงินครับ Financial Discipline Planner ทุกท่านสามารถซื้อได้ที่ The Library Shop นะครับเดี๋ยวเราจะวางลิงก์ไว้ให้ข้างล่างถ้าผลิตภัณฑ์ทาง R&D ทำเสร็จทันนะครับเพราะตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่เรากำลังพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่แต่เราสร้างขึ้นมาเพื่ออิสรภาพของทุกท่านจริงๆครับเอาล่ะครับเราได้เห็นคอนเซปต์ของการใช้ Financial Discipline Planner แล้วนะครับหลังจากนี้เมื่อใดก็ตามที่คุณผู้ฟังจะต้องใช้พลังชีวิตของคุณในการใช้จ่ายคุณจะมี3คำถามที่ต้องถามกับตัวเองทุกครั้งครับแค่3คำถามคำถามที่1คุณได้รับความอิ่มเอมความพึงพอใจสมน้ำสมเนื้อกับพลังชีวิตที่ใช้จ่ายไปหรือไม่คำถามที่2การใช้จ่ายพลังชีวิตแบบนี้สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายที่คุณมีหรือไม่เป้าหมายและค่านิยมชีวิตของคุณนั่นเองครับและคำถามที่3การใช้จ่ายนี้จะเปลี่ยนไปอย่างไรหากคุณไม่ได้ทำงานเลี้ยงชีวิตพูดง่ายๆก็คือเพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าสิ่งที่คุณจ่ายมันเป็นต้นทุนการทำงานหรือต้นทุนการใช้ชีวิตครับการถามคำถามที่3จะทำให้คุณรู้สิ่งนี้ยกตัวอย่างผมจะไปซื้อรองเท้าหนังเพื่อทำงานผมถามคำถามที่3ผมถามคำถามแรกผมได้รับความอิ่มเอมความพึงพอใจสมกับเงินที่ผมจ่ายไปหรือเปล่าผมจ่ายเงินนี้ไป1,000 บาทก็แลกเวลาชีวิตไปหลายชั่วโมงอยู่แต่ก็คุ้มเพราะรองเท้านี้มันดีต่อใจคำถามที่2การใช้จ่ายพลังชีวิตแบบนี้สอดคล้องกับเป้าหมายผมหรือไม่สอดคล้องครับเพราะผมต้องใส่ไปทำงานเพราะคู่เก่ามันใกล้จะพังแล้วคำถามที่3การใช้จ่ายนี้จะเปลี่ยนไปอย่างไรหากผมไม่ต้องทำงานเลี้ยงชีวิตผมก็คงจะไม่ซื้อรองเท้าคู่นี้ผมอาจจะไปซื้อรองเท้าผ้าใบมากกว่าผมก็รู้แล้วว่าอันนี้เป็นต้นทุนการทำงานแต่ผมก็ซื้ออยู่ดีและซื้อด้วยความรอบคอบด้วยเพราะผมไม่ได้จ่ายเงินผมเอาพลังชีวิตไปจ่ายเอาล่ะครับคำถามอีกครั้งหนึ่งครับเงินชีวิตคุณจะเลือกอะไรในเอพิโซดหน้าคุณจะได้คำตอบจริงๆครับและนี่ก็คือบทเรียนสำหรับเอพิโซดแรกเป็นไงครับผมเชื่อว่าเนื้อหานานแต่คุณรู้สึกสนุกกับการเดินทางในบทเรียนวันนี้และนี่ก็เป็น บทเรียนที่ผมใช้เวลา4 ชั่วโมงในการทำเนื้อหานะครับซึ่งสิ่งที่ผมจะขอจากทุกท่านก็ไม่ได้มีอะไรเลยครับแค่ตั้งใจแล้วก็ทำตามกระบวนการเหล่านี้เพราะผมเองก็ทำไปด้วยระหว่างนี้ผมก็จับปากกาแล้วก็เขียนไปด้วยครับสำหรับเอพิโซดนี้ขอพักไว้เท่านี้ก่อนครับแล้วเรามาต่อเอพิโซดหน้ากันอย่าลืมนะครับเพื่อที่คุณจะได้เข้าถึงอิสรภาพทางการเงินจริงๆคุณจะต้องมีเครื่องมือตัวนี้นะครับ Financial Discipline Planner สามารถซื้อได้ที่ The Library Shop เดี๋ยวเราจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างมันจำเป็นจริงๆครับเพราะในเอพิโซดหน้าเดี๋ยวมีคำนวณเยอะกว่านี้แน่นอนและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านและขอให้ทุกท่านค้นพบอิสรภาพ
และท่านจะได้ค้นพบในเอพิโซดหน้าแน่ๆครับสวัสดีครับ ถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับ